It was June 1941. มันเป็นเดือนมิถุนาปี 1941 And Franz Haber was talking to himself. ใช่ผู้ชายคนหนึ่งชื่อแฟรงซ์เฮเบิลกำลังพูดกับตัวเอง I have to do it soon. ฉันต้องทำมันเร็วๆนี้ Franz had been drafted into the German army. ฟรานซ์เนี่ยถูกเรียกตัวเข้าไปทำงานในกองทัพทหารเยอรมัน And he had become a high-ranking officer. แล้วก็ไม่นานก็เป็น He was an officer. ก็เป็นเจ้าหน้าที่ในนั้น And there were rumors that Hitler was going to invade Russia. แล้วก็มีข่าวลือมาว่าฮิตเลอร์เนี่ยกำลังจะไปบุกที่ประเทศรัสเซีย So Franz went into town to the carpenter. ดังนั้นคุณฟรานซ์เนี่ยก็เลยเข้าไปในเมืองนะคะก็ไปหาช่างไม้ And he asked the carpenter if he would cut out a piece of wood in trade with for chocolate and soap. แล้วก็เลยบอกช่างไม้ว่าช่วยตัดไม้ให้สักชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็สบู่เนี่ยเอาไปแลก There's no money to be had. They had to trade things. ตอนนั้นเนี่ยไม่มีเงินนะคะเงินไม่มีค่าก็ต้องใช้วิธีแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน And the carpenter said, "Okay." So Franz took out a paper and drew the shape that he wanted on that paper. ก็ช่างไม้เนี่ยก็ตกลงฟรานซ์ก็เลยเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็วาดรูปขนาดไม้ที่ต้องการ And he went into the back and cut out the piece of wood. แล้วก็ช่างไม้ไปด้านหลังแล้วก็ตัดแผ่นไม้ตามที่กำหนดไว้ And to the carpenter, it looked like a bracket to hold up a shelf. สำหรับที่ในความรู้สึกของช่างไม้ในหน้าตามันก็คล้ายๆกับชั้นนะคะสำหรับวางของ You know, it's you attach one part to the wall and the other part to the shelf. เป็นก้านของชั้นวางของที่ว่าข้างเราแปะไว้บนตรึงไว้บนผนังอีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาแผ่นไม้วางข้างบน So Franz took this piece of wood back to his office and closed the door and took out his knife. ฟรานซ์ก็เลยเอาแผ่นไม้ชิ้นนี้นะคะกลับไปที่สำนักงานของเขานะคะปิดประตูล็อกแล้วก็เอามีดของเขาออกมา And he started smoothing off all the rough edges. แล้วก็เริ่มใช้มีดเนี่ยกลืนด้านข้างที่ขรุขระของแผ่นไม้นี้ให้เรียบ He worked on it and shaped it until it was smooth and just the shape he wanted. เขาก็ทำงานเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งแผ่นไม้เนี่ยเรียบแล้วก็เป็นรูปลักษณะที่เขาต้องการ Then he took out his black shoe polish. แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำยาขัดรองเท้าสีดำออกมา And he started putting it on that piece of wood. แล้วก็ทาไปบนแผ่นไม้ And he put more and more and more on it until it was all black. แล้วก็ทาซ้ำๆจนกระทั่งแผ่นไม้ทั้งชิ้นเป็นสีดำ And it was even a little bit shiny. แล้วก็แววๆนิด And then he hid it under a stack of paper in his desk. ๆแล้วก็เอาไปซ่อนไว้นะคะข้างใต้กองกระดาษที่อยู่ที่โต๊ะ Next he went into town to the shoemaker. หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปในเมืองอีกก็ไปหาช่างทำรองเท้า And he asked the shoemaker to make a holster for his gun. แล้วก็บอกช่างทำรองเท้าให้ช่วยทำซองหนังเพื่อที่จะใส่ปืน And the shoemaker said, "Fine, come back tomorrow when you finished." ช่างทำรองเท้าบอกว่าได้กลับมาวันพรุ่งนี้จะทำไว้ให้เสร็จเลย So the next day he went to get his holster. ก็วันรุ่งขึ้นเขาก็ไปรับของ And he looked at that holster. It was very nice. He put it on his belt. เขาก็ดูไอ้ซองนี้นะคะก็สวยงามมากทดลองใส่ที่เข็มขัด Put his gun in his holster and closed the safety flap. แล้วก็เอาปืนใส่ลงไปแล้วก็ปิดข้างบนเอาไว้ It fit perfectly. ก็ใส่ได้พอดีปิ๊บเลย And then Franz went back to his office. ฟรานซ์ก็เดินทางกลับไปที่สำนักงาน And he waited until night when others were asleep. แล้วก็รอจนกระทั่งถึงตอนกลางคืนขณะที่ทุกคนกำลังหลับ And he snuck off to the soldier camp. แล้วก็แอบย่องออกจากค่ายทหาร He remembered seeing a lake on the other side of town, and that's where he was going. A lake. ก็จำได้ว่ามีเป็นทะเลสาบนะคะอยู่อีกด้านของเมืองเขาก็แอบออกจากค่ายนี้ไปเพื่อไปที่ทะเลสาบ And he was almost to the lake when he heard the
couple of men talking, coming closer to him. กำลังเดินทางไปจะถึงทะเลสาบอยู่แล้วก็บังเอิญได้ยินเสียงผู้ชายสองคนคุยกันแล้วก็กำลังเดินตรงใกล้เข้ามา So he immediately jumped behind a bush. เขาก็เลยกระโดดไปหลังพุ่มไม้ And the two men were guards. They heard the sound. แล้วก็สองคนที่เขาได้ยินเนี่ยเป็นทหารยามนะคะก็ได้ยินเสียง They turned on their flashlights and shone it all around. ก็เปิดไฟฉายแล้วก็ส่องหาไปทั่ว They didn't see anything, so they thought it must have been a small animal. ก็ไม่เห็นใครนะคะก็เลยนึกว่าน่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็ก So they went on. ๆเขาก็เลยสองคนก็เดินจากไป Then Franz went to the lake. แล้วฟรานซ์ก็เลยเดินทางต่อไปถึงทะเลสาบ He took out his gun แล้วก็เอาปืนของเขาออกมา and he threw it as hard as he could into the lake. แล้วก็คว้างเอาปืนคว้างไกลที่สุดเลยนะคะไกลทิ้งลงไปในทะเลสาบ And he knew the guards would hear the noise. แล้วเขาก็รู้ว่าประเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทหารยามคนนี้จะได้ยินเสียงแน่ And he was terrified that someone would find him. ๆแล้วก็กลัวมากกลัวว่าจะมีใครมาเจอเขา So he was praying the whole time. ดังนั้นเขาก็เลยอธิษฐานตลอดเวลา Please, dear God, don't let anyone find me. Please hide me. ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดอย่าให้ใครมาพบข้าพระองค์เลยช่วยซ่อนข้าพระองค์ไว้ด้วย He was remembering of another young man who had been drafted into the army. เขาก็นึกขึ้นมาถึงเด็กผู้ชายอีกคนที่ถูกเกณฑ์เข้ามาในกองทัพเหมือนกัน This young man was a simple-minded person. เด็กผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายเพิ่งกำลังเข้า Okay, and sorry. He had taken his gun and traded it for 50 pounds of butter. ก็ซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้เอาปืนของเขาแล้วก็เอาไปแลกกับเนยประมาณ50 ปอนด์ And he knew the soldiers needed the energy from the butter. แล้วก็คนนี้ก็รู้ว่าพวกทหารเนี่ยจะต้องใช้เนยเพื่อจะได้มีพลังงาน And so he was very happy. He brought this butter to the army kitchen and gave it to them. แล้วเขาก็แบบรู้สึกดีใจมากนะคะก็เอาเนยที่ได้เนี่ยเอามาที่ห้องครัวของในกองทัพ But when the generals, the high officers heard of it, they took him out and shot him. แต่พอผู้บังคับบัญชานะคะรู้ว่าเขาเอาปืนไปแลกเนี่ยก็เลยพาเขาลากตัวไปข้างนอกแล้วก็เอาปืนยิงทิ้ง And Franz knew this would happen to him if he were caught. แล้วก็ฟรานซ์ก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาถูกจับได้เนี่ยเขาจะต้องถูกลากตัวไปและยิงทิ้งเหมือนกัน Franz, the two guards came back. They heard the noise. They came back. ทหารยามสองคนเนี่ยได้ยินเสียงก็เลยกลับมา They turned on their flashlights and shone it across the water. เขาก็เปิดไฟฉายของเขาแล้วก็ส่องไปแถวน้ำ They didn't see anything. ก็ไม่เห็นอะไร But they were so close. Once one guard was so close to Franz that if he reached out his arm, he could touch Franz. แต่ว่าทหารยามเนี่ยใกล้มากค่ะใกล้จนถึงขนาดที่ว่าถ้าทหารยามคนนึงยื่นแขนออกไปก็จะแตะโดนตัวฟรานซ์เลย But all this time, Franz was praying. แต่ว่าตลอดระยะเวลานี้ฟรานซ์ก็อธิษฐาน The guards decided it was just a fish and they went away. พวกทหารก็ตัดสินใจทหารยามก็ตัดสินใจว่าสงสัยแค่เสียงปลากระโดดก็เลยเดิน So Franz went back to his office. ฟรานซ์ก็เลยเดินทางกลับไปที่สำนักงานของเขา He took out the piece of wood and put it in his holster. แล้วเขาก็เอาชิ้นไม้ที่ตัดมาเนี่ยนะคะเอามาแล้วก็เอาเสียบใส่เข้าไปในซองใส่ปืน He was going to carry a wooden gun. เขาตั้งใจที่จะใช้ถือปืนที่เป็นปืนไม้กระบอก Franz didn't want to kill anyone. ฟรานซ์ไม่อยากจะฆ่าใคร Franz was a Seventh-day Adventist. ฟรานซ์เป็น Seventh-day Adventist He had left his wife and 4 children. ได้จากภรรยาแล้วก็ลูกๆ4 คนมา They were all Adventists. ทั้งหมดเป็น Seventh-day Adventist And they were determined to be true to their faith. แล้วก็พวกเขาตั้งใจว่าเขาจะซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของเขา And so from now on, Franz was going to be trust only in God and God alone. ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะฟรานซ์ก็จะเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียว Now,